คงเป็นที่ที่อยู่แล้วสบายใจอิ่มอกอิ่มใจมีความสุขค่ะคือที่ที่มีแต่ความสงบแล้วก็มีคนที่เรารักเราอยู่ครับที่ที่จะต้องได้อยู่กับคนที่เรารักครับครอบครัวแล้วก็เพื่อนๆคือวันที่ตื่นสายนอนดึกๆแล้วพ่อแม่ก็ไม่ดุครับผม เป็นที่ที่สีขาวๆมีความสงบแล้วก็อยู่แล้วมีความสุขครับมันน่าจะเป็นที่ที่ไม่ได้มีเรื่องอะไรให้เครียดแล้วก็เราไม่จำเป็นต้องกินเราไม่จำเป็นต้องนอน แต่แค่ลอยๆในอวกาศเหมือนเมฆที่แบบว่าสว่างมากๆอะไรเงี้ยครับผมก็คิดว่าเป็นโลกหลังความตายแล้วกันที่คนดีจะไปอยู่กันอาจจะเป็นความสุขในทุกๆวันที่เราได้มีชีวิตอยู่อะไรครับผมถ้าผมพูดภาษาต่างๆของมนุษย์หรือภาษาทูตสวรรค์ได้แต่ไม่มีความรักผมก็เป็นเหมือนค้องหรือชิงฉาบที่ส่งเสียงรู้ใช่ไหมว่าเด็กที่เนี่ยไม่เหมือนเด็กทั่วไปพวกเราอยู่ที่เนี่ยเพื่อค้นหาตัวเองว่าพระเจ้าจะเรียกเราไปทางไหนแรงบันดาลใจสำหรับเรื่องนี้นะครับเราก็มีโอกาสได้ไปอิตาลีไปที่โบสถ์เซนต์ปีเตอร์เบิร์กซึ่งพอเราได้ไปอยู่ตรงนั้นด้วยความที่ตัวเองเป็นคาทอลิกเนาะอยู่ๆมันก็เป็นปิ๊งไอเดียขึ้นมาว่าเฮ้ยถึงเวลาหรือยังที่เราจะเอาคำถามที่เราเคยมีในวัยเด็กว่าถ้าความเชื่อกับความรักมันขัดแย้งกันเราจะอยู่ตรงไหนนะก็เก็บเอาความรู้สึกนั้นกลับมาแล้วก็กลับมาเจอกับคุณเบสกิติศักดิ์คงคาซึ่งเป็นคนเขียนบทที่ทำงานร่วมกันมาตลอดตอนผมไปออสเตรียมันจะมีโบสถ์แห่งหนึ่งที่ตรงใจกลางโบสถ์เนี่ยจะเป็นเหมือนบันไดวนเป็นภาพแทนของสวรรค์ของพระเจ้าอะไรประมาณนี้นะครับมีระหว่างทางที่เป็นบันไดวนเนี่ยมีเป็นเหมือนสัตว์ร้ายอยู่ตามราวบันไดพอไปถามไกด์แล้วเนี่ยเขาก็เล่าว่าสัตว์ร้ายเนี่ยจะคอยกัดกินมนุษย์มีบาปไม่ให้ขึ้นไปพบกับพระองค์ได้ตอนนั้นเราสนใจมากเราก็ถามพี่ออฟว่าเฮ้ยคำว่าสัตว์ร้ายที่กัดกินมนุษย์มีบาปเนี่ยบาปในความเชื่อของคนยุคสมัยนั้นคืออะไรนะมึงเชื่อเรื่องพระเจ้าจริงวะถ้ามึงศรัทธามากพอมึงจะสัมผัสถึงพระองค์ได้เองทำไมต้องเป็นเจมินายโฟร์ก็หลังจากทำงานในเรื่องพระจันทร์มันไก่ด้วยกันมาซึ่งก็น่าจะประมาณ 3-4 ปีที่แล้วเนาะเราก็รู้สึกว่าน้องสองคนนี้มีความสามารถมีศักยภาพอะไรบางอย่างที่ซ่อนอยู่หลังจากตอนนั้นก็ยังเคยบอกน้องว่าเดี๋ยวถึงเวลาเราคงได้กลับมาทำงานด้วยกันอีกนั่นแหละจนสั่งสมเวลาเราเองก็ไปหาอินสปิเรชันน้องเองก็ไปสั่งสมประสบการณ์ในวงการบันเทิงหลายๆด้านเนาะก็เลยรู้สึกว่าถึงเวลาแล้วล่ะที่เราน่าจะมีบทที่มันน่าสนใจพอที่จะกลับไปคุยกับน้องอีกครั้งหนึ่งสวัสดีครับเจมินายครับรับบทเป็นบาสครับจริงๆเคยทำงานกับพี่ออฟมาแล้วครั้งหนึ่งครับก็คือเรื่องแรกเลยจะเป็นเรื่องพระจันทร์มันไก่ซึ่งตอนนั้นก็ประทับใจมากๆแต่ว่าตอนนั้นก็ยังไม่ได้เป็นบทนำเราก็ยังไม่ได้เล่นแบบจริงจังอะไรขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยจนเราได้มีโอกาสมาได้รับบทในนี้แหละที่ Get to Heaven ซึ่งตอนนั้นพี่ออฟก็เล่าเนื้อเรื่องให้ฟังว่าเกี่ยวกับศาสนาผมก็แบบโหเล่นประเด็นแบบอย่างนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยก็บอกพี่ออฟไปว่ารับปากครับว่าจะทำให้ดีที่สุดเราก็จะพยายามแบบถึงเราตอนนั้นเราจะไม่มั่นใจในการแสดงมากอะไรเงี้ยแต่เราก็บอกว่าจะทำให้ดีที่สุดเพราะว่ารู้สึกว่าประเด็นนี้น่าสนใจมากๆแล้วผมเองก็มีคำถามกับเรื่องนี้เหมือนกันเลยสวัสดีครับผมโฟน ณัฐวัฒน์นะครับรับบทเป็นแทนรักครับดีใจครับดีใจมากเลยเพราะว่าอย่างแรกเลยก็คือพี่ออฟเนี่ยเป็นคนกำกับเรื่องนี้อะไรเงี้ยแล้วก็พอได้เห็นพล็อตเรื่องแล้วก็รู้สึกว่ามันน่าสนใจในการที่เราจะได้แสดงเป็นตัวละครแทนรักในเรื่องครับด้วยความที่คอนเซปต์ของเรื่องนี้เนาะมันเป็นคอนเซปต์เรื่องเกี่ยวกับความเชื่อความศรัทธามีประเด็นเกี่ยวกับศาสนาเนาะเพราะฉะนั้นอย่างแรกเลยเนี่ยเป็นสิ่งที่ไกลตัวเจมินายกับโฟร์มากเพราะน้องสองคนเป็นศาสนาพุทธใช่ไหมครับแต่เรื่องนี้เขาจำเป็นที่จะต้องเข้าใจอินเนอร์เข้าใจพิธีกรรมเพราะเขาต้องไปสวมบทบาทเป็นคนที่อยู่ในศาสนาคริสต์แต่โชคดีอย่างหนึ่งก็คือทั้งเจมินายแล้วก็โฟร์เนี่ยเคยเรียนอยู่ในโรงเรียนที่เกี่ยวเนื่องกับศาสนาคริสต์อะไรเงี้ยเขาก็เลยพอจะคุ้นเคยอยู่บ้างก็เลยเกิดกระบวนการเวิร์กช็อปก็คือพาไปสัมภาษณ์พูดคุยไปร่วมพิธีมิสซาแล้วก็พาไปเจอคุณพ่อ
นะครับคุณพ่อที่เป็นที่ปรึกษาของเรื่องนี้นะครับเขาก็มีการพูดคุยถามวิธีคิดอะไรหลาย ๆ อย่าง เพื่อให้น้องได้เข้าใจแล้วก็จูนอินในคาแรคเตอร์ได้เร็วขึ้นอะไรเงี้ย อันนั้นคือครั้งแรกเลยครับที่ผมได้มีโอกาสไปโบสถ์ก็รู้สึกเป็นอะไรที่แปลกใหม่มาก แล้วก็เห็นแบบมีคนร้องเพลงเนาะมีร้องเพลงโบสถ์อะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าเป็นอะไรใหม่ๆมากๆแล้วก็เราก็ได้เรียนรู้เหมือนกันว่าศาสนาเขาต่างกับศาสนาพุทธยังไงอะไรครับ เขาเรียกว่าเด็กเนนเนาะที่บางทีเขาอาจจะไปเป็นคุณพ่อในอนาคตอะไรเงี้ยเขาก็เล่าให้ฟังว่าความยากของเส้นทางนี้เนี่ยคือมันยากมากในการที่จะไปเป็นคุณพ่อครับเพราะว่าต้องใช้เวลาอย่างน้อยประมาณ18 ปีมันเป็นเส้นทางที่ยาวนานเหมือนกันอะไรเงี้ยก็จะมีคนที่ทำได้แล้วก็คนที่ทำไม่ได้อะไรเงี้ยกระบวนการเวิร์กช็อปนักแสดงนะครับสำหรับเรื่องนี้เป็นสิ่งที่ค่อนข้างจะเข้มข้นกว่าเรื่องอื่นๆที่เราเคยทำผ่านมาเพราะว่าอย่างที่บอกนะครับว่าหลายๆเรื่องมันเป็นเรื่องเซนซิทีฟแล้วมันก็เป็นเรื่องที่ inner conflict เนี่ยมันเป็น inner conflict ภายในซึ่งมันขัดแย้งกับภาพใหญ่กับความเชื่อใหญ่ๆของคนส่วนใหญ่น้องๆทุกคนก็เตรียมตัวมาอย่างดีเพื่อสำหรับการเวิร์กช็อปครั้งนี้เราทำไปแล้วมันสื่อสารกับความรู้สึกเราแล้วอะลองไปดูกระจกได้ว่าเฮ้ยเราอะในฐานะนักแสดงมันแววตาไม่เปลี่ยนแล้วอะร่างกายมันเปลี่ยนไปยังไงวะฝึก adjust energy ตัวเองพลังงานของตัวเองเนาะแล้วก็ทำให้มันต่อเนื่องกันตอนนั้นได้มีการเดินหาคาแรคเตอร์อะไรครับผมเดินแล้วก็เดินไปที่จุดหนึ่งโฟกัสที่จุดหนึ่งแล้วก็หยุดมองหน้าตัวเองตรงนั้นนะว่ามึงคือบาสหรือมึงคือเจมินาย แล้วก็มองค้างอยู่ตรงนั้นระหว่างที่คนอื่นเขาเดินกันอยู่ใช่ไหมผมก็แบบตาอย่างนี้ดีไหมคิ้วอย่างนี้ดีไหมพยายามสำรวจตัวเองว่าสิ่งที่เราเห็น reflection ของเราเนี่ยมันคือเจมินายหรือว่ามันคือบาสพยายามจะทำให้มันไม่ใช่ตัวเองที่สุดเลยครับแล้วก็ได้มีโอกาสลองซีนแล้วก็ลองเข้ากับทั้งโฟร์ด้วยแล้วก็นักแสดงคนอื่นๆด้วยครับตอนนั้นก็เรียนรู้กันไปนะรู้สึกว่ายังจับไม่ได้ขนาดนั้นแต่ก็มีบางช่วงที่เจอคาแรคเตอร์แล้วแต่มันก็ไปมาหลุดบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับจนมันจะมีครั้งหนึ่งที่พี่ออฟเหมือนพี่ออฟจะถามมาว่าแล้วทำไมถึงไม่เชื่อในพระเจ้าอะไรเงี้ยทำไมเราถึงไม่ลองขอดูอะไรเงี้ยผมก็บอกว่าพี่เคยขอแล้วไม่ได้ไหมอะไรเงี้ยอยู่ดีก็เข้ามาในหัวซึ่งมันเป็นอะไรที่ผมรู้สึกว่าเนี่ยแหละโคตรบาสเลยอะไรเงี้ยเลยยึดคำนั้นขึ้นมาแล้วพี่ออฟก็บอกว่าเก็บคำนี้เอาไว้นะเผื่อแบบเราได้เอามาใช้ในความเป็นบาสในซีนหลายๆซีนที่เรากำลังจะต้องไปเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับนั้นคือตอนที่รู้สึกว่าเจอคาแรคเตอร์ที่สุดก่อนที่จะเล่นซีรีส์จนได้มาเปิดกล้องจริงๆก็รู้สึกว่าต้องหาเพิ่มไปอีกอะไรอย่างเงี้ย มันรู้สึกได้เรียนรู้อะไรกับความเป็นบาสในทุกๆคิวที่เราไปออกกองเลยครับผมทำไมถึงไม่เชื่อพระเจ้าครับทางโรงเรียนเขาเชื่อพระเจ้าผมถามกลับว่าทำไมถึงเชื่อพระเจ้าครับว่าผมเคยเชื่อแล้วนะผมเคยเชื่อแล้วครับว่าผมไม่เคยเห็นผลอะไรเลยผมไม่เคยได้อะไรจากพระเจ้าเลยผมมีแต่เสียเรื่องนี้เป็นอีกหนึ่งบทที่รู้สึกว่าโคตรยากเลยสำหรับผมนะคือตัวละครเนี่ยต้องไม่แสดงออกให้ใครก็ตามรู้เลยแม้กระทั่งพระเจ้าด้วยซ้ำอะไรเงี้ยแต่ว่าคนดูต้องรู้ว่าเรารู้สึกอะไรอยู่ข้างในตาของเราอะไรเงี้ยซึ่งมันก็ยากมากเลยในการที่จะแสดงอะไรแบบนี้ออกไปเพราะว่าหลักๆแล้วมันก็จะเป็นอะไรแบบนี้ตลอดเลยที่แทนรักรู้สึกอะไรเงี้ยครับก็ใช้เป็นการตีความจากบทนั่นแหละเพื่อที่จะเข้าใจตัวละครมากที่สุดนะครับก็มีความสุขในการเดินตามทางของที่มันควรจะเป็นฝากเพื่อนใหม่ด้วยนะแทนรักชื่อบาสบาสแล้วนะบาสทั้งปุ่นนะบาสโทโลมิวบาสเป็นคนที่ภายนอกนะคนอาจจะดูว่าเป็นคนที่กึ่งหน่อยติดแอคประมาณหนึ่งแล้วก็เป็นคนที่เจ้าชู้แบบทางสายตาค่อนข้างมากเลยมีความชัดเจนในความต้องการของตัวเองแล้วก็รู้สึกว่าเราจะเอาอะไรเราต้องได้ผมรู้สึกว่าผมเข้าใจบาสว่าทำไมเขาถึงเชื่อแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับผมซึ่งหลายๆประเด็นที่อยู่ในตัวซีรีส์ของแต่ละ EP ที่ตอนนั้นผมไปรีทูมาผมรู้สึกว่ามันเจาะประเด็นตรงนั้นได้ดีมากๆในการแบบ
ที่จะต่อไปจาก EP 1 ไปสู่ EP 1 ซึ่งมันเปลี่ยนคาแรคเตอร์แบบทุกๆ EP เลยอะไรเงี้ยมันก็จะมีความพัฒนาของความคิดของบาสแล้วก็คาแรคเตอร์ของบาสซึ่งคนดูก็น่าจะได้โตไปพร้อมกับบาสด้วยเหมือนกันในฐานะคาแรคเตอร์อะไรเงี้ยครับผม จริงๆผมก็เห็นภาพตัวเองเป็นแบบชุดนักบวชเท้าแท่น แล้วก็ยืนเทศ แทนรักเป็นคนที่ถ้าลักษณะภายนอกเขาก็จะเป็นคนที่นิ่ง แล้วก็มีความเชื่อในแบบของเขาที่เขาเชื่อมาโดยตลอดนะว่าเขาจะได้ไปเจอพ่อแม่บนสวรรค์เนี่ยเพราะว่าเขาก็สูญเสียพ่อแม่ไปตั้งแต่เด็ก แล้วก็สิ่งที่เขายึดมั่นมาตลอดเลยก็คือความเชื่อที่เขาจะเดินไปความเชื่อทางศาสนา แล้วก็มีคุณพ่อครับคุณพ่ออานนท์เป็นคนที่คอยแนะแนวทุกเส้นทางของเขาเลยหลังจากที่ได้อ่านก็ผมก็อ่านเป็นโฟร์ก่อนไม่ได้อ่านเป็นตัวละครเนี่ยอ่านเพื่อแบบว่าดูว่าเรื่องมันเป็นยังไงเนื้อหามันเป็นยังไงอะไรเงี้ยบทสรุปกับตัวเองอย่างเงี้ยว่าถ้าสมมติว่าตัวเองเป็นแทนรักเนี่ยตัวเองจะเลือกอะไรอะไรเงี้ยพออ่าน EP สุดท้ายอย่างเงี้ยก็เลยแบบก็คิดเหมือนกันเลยกับตัวละครแทนรักอะไรก็เป็นความบังเอิญ อาชีรับบทตัวละครเป็นคงเดชครับตอนนั้นผมจำได้ว่าผมอยู่ที่คอนเสิร์ตไลเซอร์พี่ฟุ๊กผู้จัดการผมเขาบอกว่าอาชีได้เล่นเรื่อง Ticket to Heaven ของเจมส์โฟร์นะรู้สึกดีใจมากแล้วหลังจากนั้นก็ไปบอกแม่เลยคงเดชก็เป็นเด็กฐานะที่ค่อนข้างจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับแล้วก็ได้รับโอกาสได้ทุนเข้ามาเรียนที่นี่จนกระทั่งมาเจอแทนรักเป็นเพื่อนคนแรกแล้วก็เพื่อนสนิทของคงเดชซึ่งตัวคงเดชเองกับแทนรักเนี่ยเคยให้สัญญากันว่าเขาจะอยากไปบวชด้วยกันอะไรครับได้เข้าบ้านใหญ่ด้วยกันจนกระทั่งแทนรักเริ่มเปลี่ยนไปซึ่งก็ทำให้เราผิดหวังในตัวเขาตอนนั้นเพราะว่าความเชื่อของเราด้วยที่เราอยากจะบวชกับเขามันดับสลายลงมันก็แอบผิดหวังในตัวเพื่อนพอเราได้พูดคุยกับอาชีลึกๆเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยอาชีเนี่ยน่าจะเป็นคนที่เหมาะสมกับบทคงเดชที่สุดสามารถเข้าใจว่าเป้าหมายในชีวิตของคงเดชเนี่ยกว่าเขาจะได้มาเนี่ยเขาต้องแลกกับอะไรบ้างบวชได้บวชแม่รอผู้หญิงทุกวินาทีที่ได้มีเธอเมื่อฉันได้เจอดินแดนที่ฝันมึงไม่อยากไปเจอพ่อกับแม่มึงบนสวรรค์แล้วเหรอทางนี้ไม่ไกลขนาดไหนมึงก็รู้นี่ใครจะไปรู้อนาคตวะสวัสดีครับไบร์ทและพี่พงศ์ครับผมก็ในเรื่อง Ticket to Heaven รับบทเป็นมาสเตอร์ภาคครับมาสเตอร์ภาคจะเป็นคนที่กับเด็กๆอย่างตัวแทนรักกับบาสเนี่ยครับจะมีความเหมือนเป็นพี่น้องกันสูงหมายความว่ารุ่นอาจจะแบบไม่ค่อยต่างกันมากก็จะมีความสนิทสนมกับตัวจิมนายกับโฟร์ในเรื่องค่อนข้างเยอะครับแต่ว่าส่วนเด็กๆรุ่นที่เป็นเด็กลงไปอย่างเงี้ยครับก็จะมีความสตริกเรื่องกฎแต่ว่าไม่ได้ดุมากครับถ้าพวกมึงไม่หยุดนะโดนพักเอาอยู่แน่ไปแยกย้ายพอไบรท์ได้เข้ามาทำงานกับในจิม MTV ใช่ป่ะครับเราก็รู้สึกว่าคนนี้มันน่าสนใจนะก็เลยลองแคสติ้งแล้วก็ลองพูดคุยดูพอได้พูดคุยก็เจอว่าไบรท์เรียนอยู่ในโรงเรียนแคทอลิกมาก่อนแล้วก็มีประสบการณ์อะไรหลายๆอย่างชีวิตของการเรียนการอยู่หอการใดๆอะไรเงี้ยซึ่งมันเทียบเคียงมันใกล้กับตัวละครมากอะไรเงี้ยแล้วไบรท์ก็สามารถที่จะเป็นคนที่ให้ความรู้สึกว่านี่มันดุอยู่นะนี่มันดูลึกลับดีนะในขณะเดียวกันพอเขามีโหมดเฟรนลี่ที่จะสามารถเป็นเมนเทอร์เป็นที่ปรึกษาให้กับตัวทั้งแทนรักทั้งบาสเขาก็สามารถจะเป็นรุ่นพี่ที่ธรรมดาคนหนึ่งได้อะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าน่าสนใจดีครับแต่คุณพ่อแม่งบอกเด็กคุณต้องเข้ามาตั้งแต่ม.1 เลยวะตอนนี้ม.6 เทอม 2แล้วมึงยังเข้าใหม่แล้วมึงจะทำไมตัวละครก้องกิ่นเนี่ยเราต้องการใครสักคนหนึ่งที่จะเข้ามาแล้วรู้สึกว่าเป็นตัวที่แบบคาดเดาไม่ได้มีความเป็นหัวโจกมีความอยู่มานานมีความเก๋าแล้วก็มีความบูลลี่คนได้อะไรอย่างเงี้ยครับพอเราได้แคสติ้งปุณปุณทำได้เข้าตาแล้วก็ปุณทำได้ให้เราเห็นภาพว่าตัวละครก้องกิ่นมันน่าจะเป็นประมาณนี้แหละเลยครับก็เลยเป็นน้องปุณครับสวัสดีครับผมปุณนะครับรับบทเป็นก้องกิ่นครับจริงๆมันเป็นเรื่องแรกของผมครับแล้วก็ผมรู้สึกว่าเป็นเรื่องแรกที่คุ้มค่าแล้วก็ดีใจมากๆไม่คิดว่ามันจะสนุกขนาดนี้ครับเฮ้ยเป็นฟังไว้มึงอะยังไงแต่เราเร็วตัวเราหลุดแรงเกินสวัสดีครับชื่อต้อครับในเรื่องรับบทเป็นริวครับผม
รู้สึกตื่นเต้นมากเลยครับแอบกดดันนิดนึงครับแล้วมันก็เป็นเรื่องแรกของผมด้วยตอนแรกก็ไม่รู้ว่าต้องเตรียมตัวยังไงแต่ว่าพอถ่ายไปเรื่อยๆผมก็เริ่มเข้าใจการทำงานครับผมตอนวันลิทูผมก็รู้สึกแบบมีหลายๆฉากมากหลายๆซีนมากที่ผมแบบรู้สึกขนลุกอะเพราะว่าแบบฉากที่เขียนมามันแบบมันสื่อถึงแบบความฟุ้งซ่านความกดดันอะไรของตัวละครซึ่งแบบมันก็ถ่ายทอดออกมาแบบเห็นภาพมากๆเลยครับผมก็ชอบตัวบทมากๆเลยครับผมริวเป็นแบบน้องเล็กในกลุ่มครับมีคาแรคเตอร์คล้ายๆผมตรงที่ว่าอาจจะเป็นคนกวนๆเป็นคนที่แบบติดเล่นนิดนึงแต่ว่าก็ต่างกับผมอะตรงที่ว่าริวจะดูเป็นคนที่แบบพูดเยอะหน่อยแล้วก็มีอะไรก็คุยไปเรื่อยส่วนผมก็แบบคุยน้อยพูดน้อยเอาเลยเฮ้ยริวถอดเสื้ออยู่ริวสวัสดีครับชื่อกีตาร์ครับรับบทเป็นปรินซ์ครับเคยดูไพลอตซีรีส์ที่ผ่านๆมาแล้วผมก็รู้สึกว่าเรื่องนี้น่าดูอยู่แล้วก่อนที่จะได้รู้ว่าจะมาเล่นก็คือแบบตั้งใจว่าจะดูอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับและยิ่งรู้ว่าได้มารับบทเรื่องนี้ด้วยก็เลยรู้สึกว่าดีใจมากๆปรินซ์เนี่ยน่าจะเป็นพี่ชายคนโตของครอบครัวสักครอบครัวหนึ่งที่เป็นศาสนาคริสต์อะไรเงี้ยครับแล้วก็มันทำให้เราแบบมีความเรียบร้อยแล้วก็จะต้องเนี๊ยบทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการเรียนหรือว่ากิจกรรมต่างๆอะไรเงี้ยครับต้อกับริวมีความใกล้เคียงกันมากคือพอเราได้แคสติ้งตัวน้องต้อมาครับเราก็เอาคาแรคเตอร์บางอย่างของความเป็นต้อนี่แหละมาปรับให้เป็นริวกับส่วนของกีตาร์ก็เช่นกันสมัยเรียนเรามีเพื่อนคนหนึ่งที่เป็นแบบนี้เพื่อนที่เงียบๆเพื่อนที่โดนแกล้งเพื่อนที่ถูกบูลลี่ในเด็กหอก็เลยอยากได้ใครสักคนที่รู้สึกว่าเขาจะ represent คาแรคเตอร์นี้ได้อะแล้วกีตาร์ก็ทำให้เราเชื่อว่าถ้าคนนี้อยู่ในหอคนนี้แหละที่จะโดนเพื่อนแกล้งก็เลยนั่นแหละเป็นน้องกีตาร์โอ้พี่บาสโคตรจ้าบเลยว่ะยังไงพี่บาสกับพี่เชอรี่เนี่ยก็ต้องชอบกันแน่เลย มุกค่ะรับบทเป็นเชอรี่ค่ะวันนั้นที่หนูได้รู้ใช่ไหมคะว่าหนูจะได้เล่นเรื่องนี้หนูดีใจมากๆเลยค่ะหนูรีบวิ่งไปบอกแม่ก่อนเลยคนแรกว่าแบบเฮ้ยหนูได้เล่นเรื่องนี้แบบพี่เจมส์พี่โฟร์เล่นด้วยแล้วคุณแม่หนูเขาชอบพี่เจมินายกับพี่โฟร์มากอยู่แล้วก็เลยแบบว่าดีใจมากๆเลยค่ะคาแรคเตอร์ของเชอรี่เขาเป็นเด็กผู้หญิงที่ค่อนข้างมีความมั่นใจรักอิสระแล้วก็แอบมีความแบบซ่าๆนิดนึงตรงบ้านมีอะไรนะเขาจะทำเซเว่นแล้วตัวละครเชอรี่เป็นอีกตัวหนึ่งที่สำคัญมากๆในเรื่องนะเพราะว่าเป็นตัวละครผู้หญิงแทบจะเรียกว่าเพียงคนเดียวที่อยู่ในเพื่อนวัยเด็กของแทนรักเนาะหัวตอนนั้นรู้สึกว่าอยากได้ใครที่มีภาพใหม่ๆที่ยังไม่เคยมีภาพของคาแรคเตอร์อะไรมาเลยครับแล้วก็พอได้แคสติ้งน้องก็รู้สึกว่าเด็กคนนี้เก่งจังอะไรอย่างเงี้ยก็เลยลองโยนบทนี้ให้แคสดูแล้วก็น้องก็ทำได้อย่างดีมากๆอะไรอย่างเงี้ยหมายถึงว่าอย่างนี้นะทุบไปแล้วเลยเหรอยังนานยังอ่ะตั้งแต่เริ่มเรื่องเลยเนี่ยอย่างที่ทุกคนได้เห็นไปเนาะเซตติ้งมันคือปีพศ2539สาเหตุที่เราเลือกเล่าเรื่องในช่วงเวลานั้นเนี่ยมันไม่เหมือนกับปัจจุบันนี้ที่ประเด็นต่างๆเหล่านี้อาจจะเป็นที่ยอมรับได้ง่ายเราเห็นว่าสมรสเท่าเทียมใดๆก็ผ่านแล้วแต่ย้อนกลับไปเมื่อเกือบ30 ปีที่แล้วครับประเด็นต่างๆเหล่านี้มันยังเป็นประเด็นที่ไม่มีใครกล้าพูดไม่มีใครกล้าชี้นำแล้วก็ไม่มีใครกล้าตัดสินว่ามันคืออย่างไรเพราะฉะนั้นเราเลยคิดว่าช่วงเหล่านั้นเนี่ยเหมาะสมที่สุดสำหรับการจะเล่าเรื่องนี้คราวนี้สิ่งที่ตามมาคืออะไรครับโปรดักชันดีไซน์ปี2539มันก็เลยเป็นความยากขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งเพราะฉะนั้นการจะเลือกโบสถ์การจะเซตอัพโบสถ์การจะเซตอัพหอทุนแมกดาลีนนี้ขึ้นมาอะไรเงี้ยมันก็เลยยากขึ้นกว่าเดิมบางสถานที่ที่เห็นในเรื่องเนี่ยเราก็ต้องเซตขึ้นมาใหม่หลังจากพอปล่อยไพลอตเรื่องนี้ออกไปก็
เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็การพูดถึงงานชิ้นนี้เป็นจำนวนมากนะครับทำให้เราก็ต้องกลับมาเข้มข้นกับกระบวนการเตรียมการทำงานในตัวงาน Ticket to Heaven ชิ้นนี้อย่างมากกว่าเดิมเนาะเพราะเราเข้าใจแล้วว่าประเด็นที่เรากำลังจะพูดเนี่ยมันละเอียดอ่อนขนาดไหนคือถามว่ากดดันไหมก็กดดันมากครับเพราะว่ามีหลายขั้นหลายตอนในการพูดคุยในการเป็นที่ปรึกษาจนสุดท้ายเราก็ได้บทในร่างที่เราค่อนข้างมั่นใจว่าสิ่งนี้มันสามารถถ่ายทอดและนำเสนอและพูดคุยกันได้ครับ คุณพ่อครับ ถ้ามีบางความรู้สึกที่ทำให้เรารู้สึกไม่ดี มันเป็นความผิดไหมครับ ลองปล่อยไปก่อนดูไหม เราไม่ได้ร่วมงานในซีรีส์เนาะ2 ปีกว่า แต่ว่าเราก็เจอกันทุกวันนะเพราะว่าเราก็ได้ทำงานกันทุกวันไม่ได้แบบโอ้โหตื่นเต้นที่ได้ทำงานด้วยกัน แต่ว่าเป็นความรู้สึกที่มันคุ้นเคยมากกว่า ผมว่ามันมีทั้งยากและง่ายแหละความง่ายก็จะอยู่ในความที่เราก็รู้มือกันเนาะแล้วเราก็รู้ว่าอีกคนนึงน่าจะเล่นมาในแนวไหนอะไรอย่างเงี้ยความยากผมรู้สึกว่าอยู่ที่ตัวบทด้วยอยู่ที่ตัวคาแรคเตอร์ด้วยความที่คาแรคเตอร์ของเรา2 คนเป็นคาแรคเตอร์ที่ค่อนข้างซับซ้อนเนาะเราก็ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วอีกคนหนึ่งตอนนี้คิดอะไรอยู่ ในทั้งความเป็นแทนรักด้วยแล้วก็ในความเป็นโฟร์ด้วยว่าโฟร์จะเล่นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับผมมันจะยากตรงนั้นนะมึงจะไปสวดเหมือนเดิมเนี่ยนะมึงคุยกับกูให้รู้เรื่องไม่ดีกว่าเป็นซีรีส์แนวใหม่แล้วกันที่เราไม่เคยเล่นมาก่อน เป็นประเด็นที่ค่อนข้างจะเซนซิทีฟแล้วก็เป็นประเด็นที่เกี่ยวกับความเชื่อ ถ้าได้อะไรผมรู้สึกว่าต้องได้ความสนุกแน่ๆแหละแล้วก็ได้หลากหลายอารมณ์เลยแหละในการดูซีรีส์เรื่องนี้ครับผมครบรสมากๆแล้วก็ถึงแม้ว่าจะไม่ได้นับถือศาสนาคริสต์นะแต่ผมรู้สึกว่าหลายๆคนก็relate กับเรื่องนี้ได้ในเชิงความรักหรือว่าในเชิงแบบอะไรที่เกี่ยวกับครอบครัวเลยครับผมทุกคนก็จะได้มีความสุขกับการดูนะครับซีรีส์เรื่องนี้นะครับแล้วก็สำหรับใครที่รีเลทกับแทนรักว่ามันมีสักอย่างในชีวิตที่ต้องเลือกเนาะก็อาจจะได้คิดตามกับแทนรักว่ามันเลือกทางไหนดีที่สุดสำหรับเขาอะไรเงี้ย ถ้ามึงเลือกได้มึงจะเลือกเส้นทางนี้ปะไม่ยังเลยเหรอ ใจผมก็ไม่ได้นิ่งขนาดนั้นหรอก ถ้าวันหนึ่งไม่มีเธอที่ตรงนั้นฉันก็ไม่อยากไป